เวลาซื้อมันจะมีแถมอันนี้มีประโยชน์มากนะครับอย่าทิ้งนะครับเพื่อนครับสังเกตตรงลูกบิดจะมีรูอยู่นะครับมีรูเพื่อที่จะเอาเหล็กมาดันนะครับนี่ครับก็แล้วก็กระทุ้งเข้าไปนะครับกระทุ้งไปก็ออกไปเลยครับหลุดไปเดี๋ยวจะกลับใส่เข้าไปใหม่ครับก็เรียบร้อยแล้วครับก็สำหรับท่านที่ลืมเผลอล็อกห้องนะครับแล้วก็ลืมกุญแจไว้ข้างในนะครับกุญแจลูกบิดนะครับก็จะมีวิธีทำตามนี้แหละครับก็ลูกบิดทุกลูกนะครับก็จะมีรูสำหรับให้เนี่ยนะครับเวลาซื้อมันจะมีแถมอันนี้มีประโยชน์มากนะครับอย่าทิ้งนะครับเพื่อนครับเราไว้สอดตรงรูแล้วก็ดึงลูกบิดเพื่อที่จะขันน็อตออกมาแล้วก็กระทุ้งออกไปเสร็จแล้วก็พอประตูห้องเปิดก็ค่อยกลับมาประกอบเหมือนเดิมนะครับแล้วอย่าลืมเอากุญแจออกจากห้องอีกนะครับสวัสดีครับ